5 จุดนะคะก็วิธีการนวดก็จะคล้ายคลึงกับการนวดพื้นฐานท้องนะคะเวลานวดคำว่าคล้ายในที่นี้หมายถึงว่าเวลากดนวดเนี่ยเราจะต้องแต่งน้ำหนักมือให้มากนะคะคือต้องหน่วงเน้นนิ่งกดลงไปในจังหวะที่คนไข้หายใจออกนะคะแล้วก็ต้องหน่วงมือนะคะสัญญาณ1แล้วก็สัญญาณ2มาดูตำแหน่งนะคะสัญญาณ1ของท้องนะคะจะอยู่บริเวณด้านหน้าหัวตะข้างนะคะชิดกับขอบพุงด้านขวานะคะส่วนสัญญาณ2นะคะจะอยู่บริเวณด้านหน้าหัวตะข้างด้านซ้ายนะคะชิดกับขอบพุงนะคะสัญญาณ1และสัญญาณ2จะบังคับเลือดแล้วก็ความร้อนนะคะเข้าอุ้งเชิงกรานแล้วก็ออกบริเวณหน้าขานะคะสัญญาณนี้จะช่วยเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเวลาเราทางอัทเวชเนี่ยสัญญาณนี้เนี่ยเราจะเน้นในโรคของดานเลือดแล้วก็มดลูกต่ำนะคะมดลูกเคลื่อนมดลูกต่ำนะคะแล้วก็สัญญาณ3และสัญญาณ4นะคะสัญญาณ3จะเป็นฝั่งขวาสัญญาณ4จะเป็นฝั่งซ้ายสัญญาณ3เนี่ยจะเป็นการกดเหนือสะดือขึ้นไป1 นิ้วนะคะฝั่งขวานะคะเวลากดจะใช้นิ้วกลางอยู่ชิดมิดไลน์นะคะเวลากดเนื่องจากว่าเวลากดฝั่งขวาเราก็ต้องอยู่ฝั่งขวานะคะเราใช้มือขวาวันนั้นตอนที่สอบพื้นฐานเนาะพวกเรายังสับสนการใช้มือนะคะให้เราเอ็กเลยว่าถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันลำบากดูแบบขัดเงี้ยเราอาจจะผิดได้อะไรเงี้ยนะคะก็เวลานวดฝั่งขวาใช้มือขวาก็คือมือด้านที่ชิดกับคนไข้เวลานวดฝั่งซ้ายก็ใช้มือซ้ายคือเป็นมือด้านที่ชิดกับคนไข้นะคะท่าของหมอสำหรับสัญญาณ1และ2ก็คือว่าจะต้องเอียงตัว45 องศากับคนไข้นะคะใช้มือด้านที่ชิดกับคนไข้เนาะเวลากดก็ต้องยกก้นขึ้นมานะคะยกลงมานะคะกดลงไปในจังหวะที่คนไข้หายใจออกนะคะคนไข้จะต้องหายใจปกติเวลานวดท้องเนี่ยคนไข้มักจะกลั้นหายใจเนาะเราต้องสังเกตด้วยว่าคนไข้อยู่สภาพไหนนะคะก็ใช้เวลา 10-15 วินะคะทีนี้เราจะไม่ได้กดตามลำดับ1 2 3 4 5เนาะเพราะว่าไม่สะดวกต่อการเคลื่อนนะคะถ้าเกิดว่าเรากด1แล้วมากด2เราต้องย้ายไปย้ายมาเพราะฉะนั้นถ้าเรากด1 3แล้วก็2และก็4นะคะส่วนสัญญาณ3ท้องนะคะเราต้องหันหน้าไปทางศีรษะของคนไข้นะคะกดเหนือสะดือ1 นิ้วนะคะใช้นิ้วกลางอยู่ชิดมิดไลน์นะคะค่อยๆหน่วงนิ่งลงไปนะคะตรงสัญญาณ3จะบังคับเลือดแล้วก็ความร้อนนะคะออกหลังแล้วก็เชิงกรานนะคะช่วยโรคเกี่ยวกับหลังนะคะลงไปเป็นค่าสัญญาณ1และ3นะคะอาการปวดหลังอีกโรคนึงก็คือดานลมนะคะก็คือดานลมเนี่ยจะเป็นอาการท้องผูกร่วมกับอาการปวดหลังอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มากดสัญญาณ2และ4นะคะสัญญาณ2ก็จะต้องหันลำตัวทำมุม45 องศากับลำตัวของคนไข้นะคะใช้เวลา 10-15 วิเหมือนกันนะคะต่อไปก็จะมากดสัญญาณ2นะคะหันหน้าไปทางศีรษะของคนไข้นะคะวางมือแบบนาบเนาะวางมือแบบนาบนะคะก่อนนิ้วกลางอยู่ชิดมิดไลน์เหนือสะดือ1 นิ้วนะคะหน่วงนิ่งลงไปนะคะต่อไปเป็นการเปิดประตูลมหรือว่าสัญญาณ5นะคะเราก็จะเวลาเปิดประตูลมเราก็จะหันหน้าเข้าหาลำตัวคนไข้นะคะใช้มือล่างนะคะในการหาแลนด์มาร์กนะคะใช้นิ้วชี้นิ้วโป้งนะคะจับที่ชายโครงซี่สุดท้ายแล้วก็ใช้มือขวาวางต่อลงไปนะคะค่อยๆหน่วงกดหน่วงนิ่งลงไปนะคะใช้เวลา 30-45 วินะคะปัจจัยที่ทำให้เราเปิดประตูลมได้สำเร็จก็คือว่าตำแหน่งต้องถูกต้องน้ำหนักต้องได้แล้วก็ต้องมีความต่อเนื่องถ้าเรากดปล่อยมันก็จะบังคับเลือดแล้วมันก็จะจ่ายความร้อนไปไม่ได้นะคะเปิดประตูลมเสร็จต้องทำอะไรเลยสำหรับสัญญาณท้องพลิกตัวซ้ายขวานะคะเวลากดลงไปเนี่ย
ไม่ต้องลึกมากนะคะไม่ต้องลึกมากโอเคอันนี้สำหรับสัญญาณท้องนะคะต่อไปเป็นการนวดเข่านะคะ3จุดนะคะสัญญาณ1ของเข่าก็จะอยู่บริเวณขอบสะบ้าด้านนอกนะคะสัญญาณ1ของเข่าอยู่ขอบสะบ้าด้านนอกจับให้ได้สะบ้าก่อนจับให้ได้ลูกสะบ้าค่ะวิธีการกดเข่ามี2แบบก็คือมีการวิธีแรกก็คือกดในท่านั่งพับเพียบนะคะแล้วก็หันหน้าเข้าหาลำตัวคนไข้วิธีที่2คือนั่งคุกเข่ายกลำตัวขึ้นหันหน้าไปทางศีรษะของคนไข้นะคะมี2แบบนะคะสัญญาณแต่ว่าตำแหน่งการกดก็จะเหมือนกันสัญญาณ1อยู่บริเวณขอบสะบ้าด้านนอกสัญญาณ2อยู่บริเวณขอบสะบ้าด้านในสัญญาณ3อยู่บริเวณกึ่งกลางแล้วก็ใต้นะคะลูกสะบ้านะคะคิดว่าพวกเราคงรู้จักลูกสะบ้าใช่ไหมไม่ได้กดลงบนกระดูกไม่ได้กดลงบนลูกสะบ้านะคะเป็นขอบนะคะสัญญาณ1นะคะก็จะเป็นการนั่งพับเพียบหันปลายเท้าไปทางปลายเท้าของคนไข้นะคะกดโดยวิธีการหงายมือนะคะลงบนตำแหน่งขอบสะบ้าด้านนอกนะคะใช้เวลา 10-15 วินาทีนะคะหน่วงเน้นนิ่งนะคะตรงนี้มันก็จะบังคับเรื่องความร้อนเข้าลูกสะบ้าเนาะเข้าเข่าแล้วก็สะบ้านะคะส่วนสัญญาณ2นะคะให้ยกลำตัวขึ้นนะคะใช้วิธีการหงายมือเหมือนกันแล้วก็หันหน้าเข้าหาลำตัวคนไข้นะคะอันนี้ก็กดทิศทางแรงก็คือกดลงไปตรงๆนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าพลิกให้หลุดไปฝั่งนู้นเนาะเจอคนที่เนื้อเยอะๆบริเวณเนี้ยนะคะนี่เป็นสัญญาณ2ต่อไปเป็นสัญญาณ3สัญญาณ3ก็ต้องหันหน้าไปทางศีรษะคนไข้นะคะใช้มือลักษณะคว่ำนะคะนิ้วโป้งกดลงใต้ลูกสะบ้านะคะกึ่งกลางแล้วก็ใต้ลูกสะบ้านะคะแน่นอนว่าไอ้3จุดนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับโรคของเข่านะคะจับโป้งเข่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าแห้งนะคะอีกท่าหนึ่งนะคะก็จะเป็นใช้วิธีการนั่งคุกเข่านะคะยกลำตัวขึ้นหันหน้าไปทางลำตัวของศีรษะของคนไข้นะคะกดในลักษณะคว่ำมือนะคะเป็นการกดลงบริเวณขอบสะบ้าด้านนอกนะคะสัญญาณ1นะคะอันนี้เป็นวิธีการกดวิธีที่2วิธีแรกเราจะหันหน้าเข้าหาลำตัวคนไข้สังเกต1-2เนี่ยแต่วิธีที่2เนี่ยเราหันหน้าไปทางศีรษะของคนไข้นะคะสัญญาณ2เราจะใช้มือด้านนอกนะคะใช้มือด้านนอกนะคะกดลงบริเวณขอบสะบ้าด้านในนะคะส่วนสัญญาณ3จะเหมือนกันนะคะใช้วิธีการเหมือนกันโอเคนะคะต่อไปเป็นสัญญาณข้อเท้านะคะจะกดลงบริเวณด้านหน้าของข้อเท้าจะเป็นแอ่งอยู่นิดนึงนะคะตรงนี้นะคะวิธีการวางมือมี2แบบนะคะก็คือว่าจะวางหงายมือคู่ก็ได้หรือว่าใช้มือคล่อมก็ได้นะคะสำหรับการหงายมือคู่เนี่ยจะใช้เป็นนิ้วคู่หรือว่านิ้วซ้อนนิ้วก็ได้นะคะลักษณะที่อาจารย์วางแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องใช้เข่าที่อยู่ด้านปลายเท้าของคนไข้เนี่ยดันปลายเท้าของคนไข้ให้กระโดดขึ้นในขณะที่กดนะคะอันนี้เป็นวิธีการแรกเนาะส่วนการวางมือลักษณะที่2ก็คือใช้มือคล่อมแบบนี้นะคะจังหวะที่หน่วงลงไปเนี่ยยังไม่ต้องดันให้ไม่ต้องกระโดดปลายเท้าขึ้นมาก่อนนะคะแต่ว่าพอเรากดได้ได้น้ำหนักได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ให้เรากระโดดให้ใช้เข่าดันให้ปลายเท้าคนไข้กระโดดขึ้นตอนแรกเอาจมูกเท้าวางไว้ที่หน้าเข่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาตำแหน่งหน่วงเน้นนิ่งพอนิ่งได้แล้วระยะหนึ่งก็ค่อยดันนี้เข้าไปอันนี้มันก็จะบังคับให้ความร้อนเข้าบริเวณข้อเท้านะคะโรคที่ใช้การกดอยู่สัญญาณนี้ก็จะมีโรคข้อเท้าแพลงโรคจับโป้งข้อเท้าก็คือโรคของ
ข้อเท้าเสื่อมนั่นเองนะคะโอเคแยกย้ายกันเอามีคำถามไหมไม่มีแยกย้ายกันปฏิบัติค่ะ